มือใหม่เล่นเปียโนแล้วจำคอร์ดไม่ได้ทำยังไงมาดูกันครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหานี้นะครับเราอยากจะเริ่มต้นเล่นเปียโนแล้วร้องเพลงเราเริ่มรู้แล้วว่าคอร์ดนี้มันเล่นยังไงทำยังไงแต่ว่าเราจำคอร์ดไม่ได้อันดับแรกนะครับที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องเลือกเพลงก่อนครับให้เรานะครับเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยเลือกเพลงที่ง่ายๆมีคอร์ดน้อยๆเอาไว้ก่อนครับยกตัวอย่างในเพลงซ่อนกลิ่นนี่แล้วกันนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มีคอร์ดค่อนข้างง่ายแล้วก็มี4คอร์ดวนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับคอร์ดก็จะมีคอร์ด C A minor F แล้วก็ G ครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่าในคอร์ดเนี่ยเราต้องเล่นคอร์ดอะไรบ้างก็ให้เราหาครับว่าในคอร์ดนั้นเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างแล้วก็ให้เราเขียนขึ้นมาครับอย่างในตัวอย่างตรงนี้นะครับก็คือคอร์ด C เล่น C E G คอร์ด A minor เล่น A C E คอร์ด Fเล่น F A C คอร์ด G เล่น G B D ทีนี้เมื่อเราเขียนขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องเล่นอะไรบ้างเราจะต้องโฟกัสตรงไหนให้เราซ้อมเฉพาะคอร์ดที่เราเขียนขึ้นมาที่เราโฟกัสขึ้นมาแบบนี้ครับคงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลายังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมาทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมาซ่อนเธอไว้ในใจเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถจำคอร์ดได้มากขึ้นจำว่าต้องเล่นตัวไหนได้มากขึ้นซ้อมได้ดีขึ้นมากๆเลยครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเล่นเปียโนแล้วร้องเพลงได้แฟมแนะนำเลยครับเป็นคอร์สเล่นเปียโนแล้วร้องเพลงคอร์สที่สอนตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถเล่นแล้วร้องได้อย่างไพเราะเลยนะครับเรียนเป็นแบบคลิปวิดีโอความยาวเนี่ยกว่า8ชั่วโมงเลยนะครับเรียกได้ว่าเรียนตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถเล่นได้อย่างไพเราะเลยถ้าใครสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ไลน์ตรงนี้เลยนะครับ